เนียวจงสวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวชมบรรยากาศบ้านเราแบบทะเลหมอก เป็นไงบ้าง ฟินไหม ทะเลหมอกนะจอปลาฟัวเนาะฟัวปืนจ้า สวยมากนี่ใครไม่เห็น เนี่ยกล้องไปฝั่งโน้นมีถึงฝั่งโน้นเลย แต่ว่าต้องไปอยู่มุมสูงเนาะ สวยมาก ที่นี่บรรยากาศก็จะเห็นช่วงนี้ก็จะเห็นทะเลหมอกประปรายแบบนี้นะ ยังสวยเลย มันก็จะมีทุกเช้าก็จะมีตั้งแต่จุดตรงมุมนี้ตั้งแต่นี้ไปเลย ไปตรงนี้ ตามตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ก็มีนะตรงเนี้ยตรงขาวๆนี้ก็ใช่ แล้วก็ถึงฝั่งโน้นหมดนี่เลยหมดตรงนี้เลยนะ แต่ว่าต้องไปอยู่มุมสูงนิดนึงมุมนี้จะเห็นอีกระดับหนึ่งเนาะ จะเห็นแบบมุมไม่ถึงประมาณ180 องศาประมาณแค่180 องศาประมาณนี้เนาะก็ถ้าใครชอบก็ติดตามคลิปช่อง YouTube หรือว่า TikTok ก็ได้ช่อง YouTube ชื่อว่ามั่นหมอกเหมยเป็นวรรคบนดอยภูหิมะก็จะมีอัปเดตวิวบรรยากาศตลอดให้เนาะจะมีอัปเดตบรรยากาศวิวแบบสวยๆแบบนี้ก็จะมีแบบวิถีชีวิตบนดอยบ้างแล้วก็มีแบบพาชมวิวทิวทัศน์พาชมวิวทิวทัศน์เนาะถ้ามันก็จะมีความเก๋ไก๋แบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเนาะขอคุยภาษาหมงนิดนึงเนาะหนูเล่นที่เนี่ยใช้กูตัวใช้ตาวบิขอตาจะจ้องเก้าหอไปวิ่งปู่เชียตะกี้เชียตะกี้เจตะกี้เซน左右เจไปกูปอเลยนอจ้องเก้าแห่งเลยนอนะปอจงเก้าเล่นที่เนี่ยเราตัวใช้เตาแต่คอนอสามารถกางเต็นท์ได้แต่ว่าชิโมหมอเราปูจะเนาะชิโมหมอเราปูจะเนาะแล้วก็ตรงนี้วิวยิ่งจะลงเก้ามากยิ่งลงเก้านะอย่าเดี๋ยวเล่นที่เนี่ยกูตัวใช้สไลด์หอบไปขอเดี๋ยวอยากเล่นน้อยยุ่งเฉียใช้ยุ่ยเฉียใช้ยุ่ยจีมั่วจะเจอเลยเนาะซื้อนี่สวยมากท็อปท้ายดูสวยมากเลยถ้าลงไปข้างล่างก็ได้นะลงไปข้างล่างหน่อยหนึ่งก็จะเห็นวิวอีกแบบหนึ่งโอเคก็วันนี้เจอกันด้วยคลิปสั้นๆ